รู้รักภาษาไทยโดยความร่วมมือของสำนักงานราชบัณฑิตยสภาและกรมประชาสัมพันธ์วันนี้เสนอคำว่าหัสดีลิงหัสดีลิงประกอบด้วยคำว่าหัสดีซึ่งแปลว่าช้างกับคำว่าลิงซึ่งแปลว่าเพศหัสดีลิงเป็นชื่อนกในวรรณคดีมีจงอยปากยาวเหมือนงวงช้างและมีกำลังเท่าช้างสาร5 เชือกหัสดีลิงปรากฏในพระธรรมบทตำนานและเรื่องเล่าต่างๆเช่นในพระธรรมบทมีว่าพระมเหสีของพระราชาเมืองโกสัมพีทรงพระคันโจรประสูติขณะบรรทมอยู่บนปราสาทชั้นสูงสุดทรงห่มผ้าสีแดงนกหัสดีลิงบินมาพบเข้าสำคัญว่าเป็นชิ้นเนื้อจึงโฉบเอาพระมเหสีไปถึงป่าหิมพานต์เมื่อนกจับที่ต้นไทรใหญ่พระมเหสีทรงปรบพระหัตถ์นกตกใจบินหนีไปทิ้งนางไว้ที่ต้นไทรพระมเหสีได้ประสูติพระโอรสและทรงขนานนามพระโอรสว่าอุเทนต่อมาพระโอรสได้เสวยราชในเมืองโกสัมพีสืบต่อจากพระบิดาในจามเทวีวงศ์พงศาวดารเมืองหริพุนชัยก็กล่าวถึงนกหัสดีลิงหรือนกหัสถีลิงว่านำเปลือกหอยสังมาถวายพระฤาษีพระฤาษีจึงสร้างเมืองหริพุนชัยตามสันฐานของเปลือกหอยสังนั้นในภาคเหนือและภาคอีสานของไทยมีการสร้างนกหัสดีลิงเพื่อใช้ในพิธีศพเจ้านายและพระเถระชั้นผู้ใหญ่เพราะเชื่อกันว่านกหัสดีลิงเป็นพาหนะพาผู้ตายไปสู่สวงสวรรค์นกหัสดีลิงนี้สร้างขึ้นอย่างประณีตงดงามและทำให้เหมือนมีชีวิตเช่นให้นกขยับปีกหันหัวกระพริบตาและแกว่งงวงได้ผู้มีคำถามการใช้ภาษาไทยสอบถามได้ที่ www.royin.go.th หรือหมายเลขโทรศัพท์1111